하나, 둘, 셋. 네, 다 함께 ค่ะ 인사하시겠습니다. ต่อไปเราจะทักทายกันนะคะ 사와디카. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 함께 기도하겠습니다. และเราก็จะอธิษฐานร่วมกันค่ะ 우리를 죄악 가운데서 구원하여 주신 고마우신 하나님 아버지 감사합니다. เราขอขอบพระคุณในพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานให้เรารอดจากความบาป 우리가 심판받아 마땅한 죄인이었지만 그 예수님의 십자가의 사랑으로 천국 소망을 허락해 주셨습니다. เราที่เคยเป็นคนบาปที่ต้องตกนรกสถานเดียว แต่ด้วยความรักของพระเยซูสามารถทำให้เรามีความหวังในสวรรค์ได้ 구원받은 형제 자매님들 이제는 이 복음을 또 세상 끝까지 전하고자 합니다. และพี่น้องของเราทุกคนที่ได้รับความรอดโดยพระโลหิตของพระองค์นี้ จนกว่าจะสิ้นโลกสุดโลกใบนี้ เราขอประกาศพระข่าวประเสริฐของพระองค์ 우리에게 하나님 말씀을 주시고 지혜와 용기를 허락해 주시옵소서. พระองค์ทรงประทานความรอดให้กับเรา พระองค์ทรงประทานพระวจนะและการอภัยโทษให้แก่เรา 또 이 시간 우돈타니 지역에서 하나님의 말씀이 증거되고 있습니다. และในช่วงเวลานี้ที่จังหวัดอุดรธานีกำลังมีการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์อยู่ 많은 영혼들이 하나님 말씀을 믿고 구원받을 수 있도록 역사해 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงสำแดงให้มีผู้คนที่ได้รับความรอดที่นั้นมากยิ่งขึ้นด้วยเถิด 오늘 또 토요 교제 함께 말씀으로 교제하며 또 교훈 나눌 수 있도록 도와주시옵소서. ในวันนี้ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราได้รับบทเรียนผ่านการฟังพระวจนะในวันนี้ให้แก่แต่ละคนด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา อาเมน 아멘. 네, 같이 갈라디아서 5장 16절 17절 말씀 보겠습니다. เราจะเปิดหาพระคัมภีร์นะคะในพระธรรมกาลาเทียบทที่5ข้อที่16และข้อที่17พร้อมกันค่ะ 내가 이르노니 너희는 성령을 좇아 행하라. 그리하면 육체의 욕심을 이루지 아니하리라. 육체의 소욕은 성령을 거스리고 성령의 소욕은 육체를 거스리나니 이 둘이 서로 대적함으로 너희의 원하는 것을 하지 못하게 하려 함이니라. แต่ข้าพเจ้าขอบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ แล้วท่านจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนัง เพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังขัดแย้งพระวิญญาณ และพระวิญญาณก็ขัดแย้งเนื้อหนัง เพราะทั้งสองฝ่ายต่อสู้กัน ดังนั้นท่านทั้งหลายจึงไม่สามารถทำสิ่งที่ท่านปรารถนาจะทำ 네, 오늘 그리스도 안에서 새로운 힘이라는 제목으로 육체를 어떻게 제어하고 성령을 따라 살아갈 수 있을지 말씀을 배워보겠습니다. ค่ะก็ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้พระวจนะกันในหัวข้อกำลังใหม่ในพระคริสต์นะคะว่าเราเนี่ยจะสามารถควบคุมเนื้อหนังและสามารถดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณได้อย่างไรค่ะ 본문 말씀은 모든 그리스도인이 가지고 있는 자기 속에 두 가지 세력에 대해서 소개하고 있습니다. พระวจนะนี้นะคะกำลังจะพูดถึงสองกำลังที่อยู่ภายในคริสเตียนของเราที่ได้รับความรอดทุกคนค่ะ 하나는 육체의 소욕이 있고요. 또 하나는 성령의 소욕이 있습니다. ความต้องการอย่างแรกนะคะก็คือความต้องการทางด้านฝ่ายเนื้อหนัง และความต้องการหนึ่งนะคะก็คือความต้องการของพระวิญญาณฝ่ายพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ 성령의 소욕은 우리가 하나님의 말씀을 따라 살고 싶어 하지만 육체의 소욕은 자기 육신대로 내 마음대로 살고 싶어 합니다. ความต้องการหรือว่าความปรารถนาของทางฝ่ายพระวิญญาณนะคะต้องการที่จะให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า แต่ทางด้านฝ่ายเนื้อหนังนะคะต้องการอยากให้เราดำเนินชีวิตตามความคิดตามความต้องการของตัวเราเองค่ะ 여기 17절 한번 보시죠. ลองดูในข้อที่17นะคะ 여기 17절에 육체의 소욕과 성령의 소욕을 서로 대립하고 있습니다. ในข้อที่17นะคะบันทึกไว้ว่า เพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังขัดแย้งพระวิญญาณค่ะ 서로의 욕구를 방해하기 때문에 싸워서 이기는 욕구가 우리 마음에서 나오게 됩니다. ก็คือมีสองสิ่งนี้นะคะกำลังต่อสู้อยู่ภายในของเรานั่นเองค่ะและปรากฏออกมาภายนอกค่ะ 우리의 육체는
모든 사람이 가지고 있는 죄된 본성입니다. เนื้อหนังของเรานะคะคือลักษณะที่เป็นธรรมชาติบาปของมนุษย์ค่ะ 그런데 성령님은 누구나 가지고 있는 게 아닙니다. แต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะมีพระองค์อยู่ 성령님은 구원받은 사람에게만 들어와 계시는 선한 인격체입니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะจะเสด็จเข้ามาอยู่ภายในผู้ที่ได้รับความรอดเท่านั้น และพระองค์ทรงทำการดีอยู่ข้างในเราค่ะ 그래서 육체는 이 죄를 짓고자 하는 본성이 계속 올라오고요. 그리고 성령은 선을 행하고자 하는 욕구가 계속 올라오는 겁니다. ดังนั้นนะคะเนื้อหนังเนี่ยจะมีความต้องการที่อยากจะทำบาปอยู่เรื่อยๆแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะก็จะมีความปรารถนาที่จะต้องการทำการดีค่ะ 그래서 구원받은 그리스도인은 이 두 가지 소욕이 항상 싸우는데 그것을 우리가 신앙생활이라고 말합니다. ดังนั้นนะคะสุดท้ายเนี่ยสองสิ่งนี้ที่มีอยู่ในคริสเตียนนะคะก็คือความต้องการทางด้านเนื้อหนังและความต้องการของพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยกำลังต่อสู้อยู่ในเราค่ะเรียกว่าชีวิตในทางความเชื่อนั่นเองค่ะ 그런데 어떤 곳에서는 성경을 잘못 가르치는 곳이 있습니다. แต่ว่าก็มีอยู่บางที่นะคะที่สอนเกี่ยวกับพระวจนะเนี่ยอย่างผิด 구원을 받으면 우리 육체의 소욕이 완전히 사라지고 없어진다고 잘못 가르치는 곳이 있습니다. ๆมีการสอนผิดๆที่ว่าถ้าหากว่าได้รับความรอดแล้วลักษณะที่เป็นธรรมชาติบาปหรือว่าที่เรามีอยู่นะคะมันจะหายไปเลยโดยสิ้นเชิงค่ะ 그 내용은 성경과 전혀 다른 내용인 거예요. แต่ว่าเนื้อหานั้นนะคะเป็นเนื้อหาที่ตรงกันข้ามกับพระคัมภีร์อย่างสิ้นเชิงค่ะ 우리를 예수님이 구원하실 때 우리의 육체의 소욕을 아예 제거시킨 것이 아니라 육체를 이길 수 있는 새로운 힘을 주신 겁니다. คือเมื่อเราได้รับความรอดจากพระองค์นะคะเราไม่ได้ถูกลบล้างธรรมชาติบาปออกไปเลยโดยสิ้นเชิงแต่หมายถึงว่าเราเนี่ยได้รับกำลังใหม่ที่จะสามารถเอาชนะธรรมชาติบาปนั้นได้ค่ะ 우리는 죽을 때까지 주님 다시 만날 때까지 육체의 본성과 계속 싸우는 생활을 해야 됩니다. เรานะคะจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับการต่อสู้กับความต้องการฝ่ายเนื้อหนังไปจนถึงกว่าเราจะจากโลกนี้ไปค่ะ 그래서 육체의 소욕은 성령을 거스리고 성령의 소욕은 육체를 거스려서 이 둘이 서로 대적한다라고 말씀하신 겁니다. ดังนั้นนะคะพระวจนะจึงกล่าวว่าความปรารถนาของเนื้อหนังเนี่ยต่อสู้กับพระวิญญาณและความปรารถนาของพระวิญญาณก็ต่อต้านขัดแย้งเนื้อหนังค่ะทั้งสองฝ่ายเนี่ยขัดแย้งกันค่ะ 오늘 이 세 가지에 대해서 한번 살펴보겠습니다. วันนี้นะคะเราจะมาดูเกี่ยวกับ3หัวข้อหลักๆกันค่ะ 첫 번째는 우리 육체가 어디에서부터 출발했을까? ข้อแรกเนี่ยเนื้อหนังของเราเนี่ยมันเริ่มมาจากที่ไหน 육체가 나를 다스리면 우리는 어떤 삶을 살아가게 될까? และถ้าเนื้อหนังเนี่ยครอบงำเราเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น 그리스도인이 어떻게 육신의 본성을 이길 수 있을까? แล้วคริสเตียนเราค่ะจะทำอย่างไรถึงจะสามารถเอาชนะเนื้อหนังนี้ได้ 우리는 성경 말씀을 통해서 알아봐야 됩니다. ในวันนี้นะคะเราจะต้องมาพิจารณาผ่านทางพระวจนะค่ะ 여기 로마서 7장 25절 말씀 우리 주 예수 그리스도로 말미암아 하나님께 감사하리로다. 그런즉 내 자신이 마음으로는 하나님의 법을 육신으로는 죄의 법을 섬기노라. ตรงนี้นะคะในพระธรรมโรมบทที่7ข้อที่25บันทึกไว้ว่าขอบพระคุณพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราฉะนั้นทางด้านจิตใจข้าพเจ้ารับใช้ธรรมบัญญัติของพระเจ้าแต่ทางฝ่ายเนื้อหนังข้าพเจ้ารับใช้กฎแห่งบาป 육신으로는 어떤 법을 섬긴다라고 되어 있습니까? บอกไว้ว่าเนื้อหนังรับใช้อะไรอยู่คะ 죄의 법을 섬긴다. รับใช้กฎแห่งบาปค่ะ 이 육 자체는 하나님께 순종할 수가 없습니다. ฝ่ายเนื้อหนังนะคะไม่มีทางที่จะเชื่อฟังพระเจ้าได้ค่ะ 우리 육체는 선한 것이 없습니다. ร่างกายของเรานะคะไม่มีความดีเลยใดอยู่เลยค่ะ 로마서 8장 6절 말씀에도 육신의 생각은 사망이라고 말씀하고 있습니다. และในพระธรรมโรมบทที่8ข้อที่6นะคะก็ยังบันทึกไว้อีกว่า การเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตายค่ะ 사망이라고 표현한 것은 육신의 생각은 하나님과 반대이기 때문에 이렇게 말씀하신 겁니다.
ความตายที่ว่านี้นะคะก็หมายถึงการที่เราเนี่ยไปเอาใจใส่อย่างอื่นที่มันเป็นสิ่งตรงข้ามกับพระเจ้าค่ะ 여기 또 로마서 8장 7절 말씀에도 육신의 생각은 하나님과 원수가 되나니 이는 하나님의 법에 굴복치 아니할 뿐 아니라 할 수도 없습니다. และในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 7 นะคะบันทึกไว้ว่า เพราะว่าการเอาใจใส่เนื้อหนังนั้นคือการเป็นศัตรูต่อพระเจ้า ไม่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระเจ้า และที่จริงไม่สามารถปฏิบัติตามได้ค่ะ 자, 우리 육신을 따라 살아가는 사람은 하나님과 원수된 자라고 말씀하고 있습니다. คือกำลังบอกว่าคนที่ใช้ชีวิตในทางตรงข้ามกับพระวจนะของพระเจ้านะคะ เป็นศัตรูต่อพระเจ้าค่ะ 우리 육신은 하나님의 말씀에 굴복할 수도 없다라고 말씀하고 있어요. และกำลังบอกว่าเนื้อหนังของเรานะคะไม่สามารถที่จะยอมจำนนหรือไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าได้ค่ะ 로마서 7장 18절에도 같이 한번 읽어보겠습니다. และในพระธรรมโรมบทที่ 7 ข้อที่ 18 นะคะ เราจะอ่านด้วยกันค่ะ ด้วยว่าในตัวข้าพเจ้าคือในเนื้อหนังของข้าพเจ้าไม่มีความดีใดอยู่เลย เพราะว่าเจตนาดีข้าพเจ้าก็มีอยู่ แต่การดีนั้นไม่สามารถทำได้เลย 우리의 육신에 선한 것이 없다라고 적혀 있죠. มีบันทึกไว้ใช่ไหมคะตรงนี้ว่าในเนื้อหนังของเราเนี่ยไม่มีความดีใดอยู่เลย 우리 마음은 선하게 살고 싶어. 그러나 육체는 선을 행할 수 있는 힘 자체가 없는 거예요. ใจของเรานะคะก็อยากทำความดีค่ะ แต่ว่าร่างกายของเรานั้นไม่มีแรงหรือว่าไม่มีกำลังที่จะทำความดีนั้นได้เลยค่ะ 왜냐하면 우리가 잘 알다시피 이 육신은 아담으로부터 왔기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าร่างกายเนื้อหนังของเราเนี่ยมาจากอาดัมนั่นเอง 아담이 하나님 말씀에 불순종함으로 영적으로 죽었기 때문입니다. ด้วยการที่อาดัมนะคะไม่เชื่อฟังหรือฝ่าฝืนพระวจนะของพระเจ้าทำให้จิตวิญญาณเนี่ยมีสถานะที่ตายลงค่ะ 아담은 하나님의 영으로부터 분리되었기 때문에 선을 행할 수 없게 된 겁니다. เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างอาดัมกับพระเจ้านะคะในทางฝ่ายวิญญาณเนี่ยตัดขาดออกจากกันนะคะทำให้เราไม่มีแรงหรือว่ากำลังที่จะสามารถทำความดีใด ๆ ได้เลยค่ะ 아담은 원래 하나님에 의해서 지배받았는데 죄를 짓고 나서 이제 육체의 지배를 받게 된 겁니다. อาดัมนะคะเมื่อก่อนแทนที่จะอยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้าแต่ว่าด้วยการที่อาดัมทำบาปไม่เชื่อฟังนะคะทำให้ตกไปอยู่ภายใต้การครอบงำของเนื้อหนังนั่นเองค่ะ 그런데 우리의 모든 인류는 아담의 씨를 물려받았잖아요. และเรามนุษย์เราทุกคนก็ได้รับเชื้อมาจากอาดัมถูกต้องไหมคะ 그래서 우리는 죄된 육체를 가지고 죄를 짓고 살아가는 겁니다. ดังนั้นเราจึงมีลักษณะหรือว่าธรรมชาติบาปที่มีอยู่แล้วและเราก็ใช้ชีวิตมาด้วยการทำบาปนั่นเองค่ะ 육체가 우리를 지배할 때 어떤 일이 일어날까? 마가복음 7장 20절 21절 같이 읽겠습니다. เราจะมาดูกันว่าถ้าเมื่อบาปครอบเนื้อหนังครอบงำเราเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในมาระโกบทที่ 7 ข้อ 20 ถึงข้อ 21 เราจะอ่านพร้อมกันค่ะ พระองค์ตรัสว่าสิ่งที่ออกมาจากภายในมนุษย์นั้นแหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน เพราะว่าจากภายในมนุษย์หรือจากใจของมนุษย์นั้นแหละที่ความคิดชั่วร้ายเกิดขึ้นมา คือการล่วงประเวณี การลักขโมย การฆ่าคน 이 말씀은 예수님께서 우리 마음 속에 육체 속에서 나오는 12가지 죄를 소개하고 있어요. ตรงนี้นะคะเป็นพระวจนะที่กำลังบอกว่ามีสิ่งชั่วร้ายอยู่ภายในจิตใจของเราเนี่ยถึง 12 ประการเลย 육신이 우리를 지배해 버리면요. 우리 마음은 죄를 만들어내는 죄 공장이 되어 버립니다. ถ้าหากว่าเนื้อหนังครอบงำเรานะคะ ภายในจิตใจของเราเนี่ยจะกลายไปเป็นโรงงานผลิตบาปค่ะ 그래서 하나님께서 무엇을 하셨습니까? ดังนั้นพระเจ้าจะทรงทำอย่างไร 우리가 육체에 지배받지 않게 하기 위해서 바로 하나님의 아들 예수님을 이 땅에 보내주신 거예요. พระองค์ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มายังโลกใบนี้เพื่อที่ไม่ให้เนื้อหนังครอบงำเราได้ค่ะ 예수님이 십자가에 못 박히셨을 때 바로
우리의 육체도 같이 십자가의 못을 박은 겁니다. ในตอนที่พระเยซูนะคะถูกตึงบนไม้กางเขนและตอนนั้นเองร่างกายเนื้อหนังของเราเนี่ยก็ถูกตึงอยู่บนไม้กางเขนกับพระองค์เช่นเดียวกันค่ะ 자, 이 그림 우리 많이 봤죠. รูปนี้รูปภาพนี้เราก็เคยเห็นกันอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ 이 그림을 보면 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔다라는 말씀이 생각납니다. ถ้าดูรูปนี้แล้วนะคะเห็นรูปนี้แล้วเนี่ยก็จะนึกถึงพระวจนะที่บอกว่าข้าพเจ้าถูกตึงไว้กับพระคริสต์แล้วค่ะ 더 이상 우리가 육체에 지배받지 않도록 우리의 육체를 십자가에 못 박아 죽인 겁니다. เพื่อไม่ให้เนื้อหนังของเราเนื้อหนังเนี่ยครอบงำเราได้อีกต่อไปนะคะพระองค์ทรงตึงเนื้อหนังของเราไว้บนไม้กางเขนแล้วค่ะ 자, 우리의 육체는 그대로 있지만 이 육체가 힘을 더 이상 이제 발휘할 수가 없게 되는 거예요. คือหมายถึงว่าเนื้อหนังของเราอาจจะยังคงอยู่แต่มันไม่ได้มีพละกำลังหรือว่ามีแรงที่จะทำบาปได้อีกต่อไปนั่นเองค่ะ 구원받은 사람에게는 하나님이 이 육체를 제어할 수 있는 새로운 힘을 주셨습니다. คือเพื่อที่จะให้คริสเตียนอย่างเรานะคะสามารถเอาชนะการครอบงำของเนื้อหนังนี้ได้นะคะพระองค์จึงทรงประทานกำลังใหม่มาให้แก่เราค่ะ 근데 구원받지 않은 사람은요, 성령님이 안 계시기 때문에 육체를 제어할 힘이 없어요. แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับความรอดนะคะก็ไม่มีกำลังที่จะสามารถเอาชนะการครอบงำของเนื้อหนังได้ค่ะ 그래서 이 말씀을 보면서 우리 항상 생각해야 됩니다. ดังนั้นนะคะพอเราดูพระวจนะนี้เราจะต้องคิดอยู่ตลอดเวลาค่ะ 아, 육체가 나를 지배할 권리가 없구나. ก็คือให้เรารู้ไว้ว่าต่อไปนี้เนื้อหนังไม่สามารถครอบงำเราได้อีกต่อไปค่ะ 로마서 6장 6절 우리가 알거니와 우리 옛 사람이 예수와 함께 십자가에 못 박힌 것은 죄의 몸이 멸하여 다시는 우리가 죄에게 종노릇하지 아니하려 함이니 ในพระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อที่ 6 นะคะบันทึกไว้ว่า เรารู้แล้วว่าคนเก่าของเรานั้นถูกตึงไว้กับพระองค์แล้ว เพื่อตัวที่บาปนั้นจะถูกทำลายให้สิ้นไป และเราจะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไป 여기 죄의 몸이 멸하다라는 뜻은 죄가 없다라는 말이 아니라 힘을 못 쓰다, 무기력하다라는 뜻을 가지고 있습니다. ตรงนี้นะคะคำว่าตัวที่บาปนั้นจะถูกทำลายให้สิ้นไป ไม่ใช่ว่ามันจะหายไปเลยถูกกำจัดไปเลยนะคะ แต่หมายถึงว่ามันจะไม่มีแรงหรือว่าไม่มีกำลังที่จะมาครอบงำเราอีกต่อไปนั่นเองค่ะ 물론 우리가 이 몸을 가지고 마음대로 죄를 지금 지을 수 있잖아요. แน่นอนค่ะว่าเรามีร่างกายอยู่ตรงนี้เราสามารถที่จะทำบาปต่อไปได้เราจะทำอะไรตามใจของเราต่อไปก็ได้ค่ะ 그런데 이 말씀을 믿는 사람은 그 죄의 힘을 무기력하게 시키고 그 죄를 거절할 수 있는 힘이 생겼다는 겁니다. แต่ว่าหลังจากที่เราได้รู้จักพระวจนะนี้แล้วคนที่มีพระวจนะนี้อยู่ในใจนะคะก็จะมีความสามารถหรือว่ามีกำลังที่จะสามารถปฏิเสธบาปนี้ได้ค่ะ 죄를 이길 수 있기 때문에 성경 곳곳에 그 힘을 설명하고 있는 거예요. เพราะว่านะคะเรามีกำลังที่จะสามารถปฏิเสธบาปได้ใช่ไหมคะเราก็จำเป็นที่จะต้องมีพระวจนะค่ะ 자, 여기 왜 예수님이 십자가에 못 박히셨을 때 우리도 같이 못 박혔는지 이유가 나옵니다. ทุกคนคะตรงนี้นะคะมีเหตุผลที่ว่าในตอนที่พระเยซูถูกตึงบนไม้กางเขนเนี่ยทำไมเราถึงถูกตึงไว้บนนั้นด้วยค่ะ 다시는 우리가 죄에게 종노릇하지 아니하려 함이라. เพื่อเราจะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไปค่ะ 자, 이 말씀은 죄를 이길 수 있다는 말씀이잖아요. คำนี้นะคะหมายถึงว่าเรามีชัยชนะเหนือบาปค่ะ 자, 로마서 8장 12절 그러므로 형제들아 우리가 빚진 자로 돼 육신에게 져서 육신대로 살 것이 아니니라. ในตรงนี้นะคะพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 12 มีบันทึกไว้ว่า เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเราเป็นหนี้แต่ไม่ใช่หนี้เป็นหนี้ฝ่ายเนื้อหนังที่จะดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง 여러분 하나님을 모르는 사람은 육신에게 져서 육신대로 살아요. ทุกคนคะคนที่ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้านะคะก็จะใช้ชีวิตโดยการที่ยอมพ่ายแพ้ต่อเนื้อหนัง และก็ใช้ชีวิตตามความต้องการของเนื้อหนังค่ะ 그런데 구원받은 사람에게는 육신대로 살 것이 아니니라 그랬죠. แต่ว่าสำหรับคนที่ได้รับความรอดแล้วตรงนี้ก็บอกไว้ชัดเจนใช่ไหมคะว่า
ที่จะไม่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังค่ะ 이 말씀은 우리가 육신을 거절할 수 있다는 뜻입니다. ตรงนี้นะคะพระวจนะตรงนี้เนี่ยมีความหมายว่าเรามีกำลังที่จะสามารถปฏิเสธเนื้อหนังได้ค่ะ 어떻게 이길 수 있을까요? เราจะเอาชนะได้อย่างไรคะ 여러분의 결심과 여러분의 의지로 이 육신을 이길 수가 없습니다. ด้วยความตั้งใจของเราหรือว่าด้วยความพยายามของเราเราไม่มีทางที่จะสามารถเอาชนะเนื้อหนังได้ค่ะ 바로 내 안에 계시는 성령님의 힘으로 말씀을 통해서 죄를 이길 수가 있는 거예요. สิ่งที่จะทำให้เราสามารถเอาชนะเนื้อหนังได้นะคะ นั่นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในเรา ที่พระองค์จะทรงประทานกำลังให้เราสามารถปฏิเสธหรือว่าเอาชนะบาปได้ค่ะ เอาชนะเนื้อหนังได้ค่ะ 자, 로마서 6장 12절 그러므로 너희는 죄로 너희 죽을 몸에 왕노릇하게 못하게 하여 몸의 사욕을 순종치 말고 ในพระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อที่ 12 นะคะ บันทึกไว้ว่า เพราะฉะนั้นอย่าให้บาปครอบงำกายที่ต้องตายของท่าน ซึ่งทำให้ต้องเชื่อฟังตัณหาของกายนั้น 여러분 하나님을 모르는 사람은 몸의 사욕에 100% 순종할 수밖에 없잖아요. ทุกคนคะคนที่ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้านะคะ ก็จะใช้ชีวิตด้วยการเชื่อฟังเนื้อหนังอย่าง 100% ค่ะ 그런데 구원받은 사람은 몸의 욕구를 순종하지 않고 거절할 수 있다는 뜻입니다. แต่ว่าคนที่รู้จักกับพระเจ้าหรือว่าได้รับความรอดแล้วนะคะคริสเตียนเนี่ยจะมีกำลังที่จะสามารถปฏิเสธความต้องการของเนื้อหนังได้ค่ะ 여러분 이게 어떻게 가능할까요? ทุกคนคะมันจะเป็นไปได้ยังไงคะ 바로 성령님이 내 안에 오셨기 때문에 그렇습니다. ก็เป็นไปได้เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาในเรานั่นเองค่ะ 그 성령님이 우리 속에서 새로운 힘을 주셨습니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เสด็จมาในเรานั้นนะคะพระองค์ทรงประทานกำลังใหม่ให้แก่เราค่ะ 하나님은 예수님을 통해서 십자가에서 우리 육체를 처리했을 뿐만 아니라 새로운 힘까지 주신 거예요. พระองค์นะคะพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ทรงตึงเราไว้บนไม้กางเขนแค่กับพระเยซูเท่านั้นนะคะแต่พระองค์ทรงประทานกำลังใหม่ให้แก่เราด้วยค่ะ 갈라디아서 4장 6절 말씀 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมกาลาเทียบทที่ 4 ข้อที่ 6 พร้อมกันค่ะ และเพราะท่านทั้งหลายเป็นบุตรแล้วพระองค์จึงทรงใช้พระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระองค์เข้ามาในใจของเราร้องว่าอับบาพ่อ 여기 그 아들의 영은 바로 성령님을 말합니다. ตรงนี้นะคะคำว่าพระบุตรของพระองค์เนี่ยก็หมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 성령님이 여러분 속에 들어왔기 때문에 하나님을 아빠, 아버지라고 부를 수 있는 거예요. ในตอนที่พระวิญญาณเสด็จเข้ามาในเราค่ะ เราทุกคนก็สามารถเรียกพระเจ้าได้ว่าอับบาพ่อค่ะ 성령님이 내 속에 없는 사람은 하나님을 아버지라고 부를 자격이 없어요. คนที่ไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จเข้ามาในเรานะคะ เข้ามาในตัวเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกพระเจ้าว่าพ่อได้ค่ะ 여러분 성령님 들어오셨어요? แล้วทุกคนล่ะคะทุกท่านล่ะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จเข้าไปอยู่ในตัวทุกท่านแล้วหรือยัง 잘 모르겠어요? ไม่แน่ใจเหรอคะไม่แน่ใจหรือเปล่าคะ 우리 말씀을 통해서 확신해야 됩니다. เราจะต้องมั่นใจโดยพระวจนะค่ะ 죄 사함 받은 사람은 성령님이 들어와 계십니다. คนที่ได้รับการยกโทษบาปแล้วนะคะ จะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาอยู่ภายในเราค่ะ 그 선하신 인격체가 여러분들 속에 계시는데 우리는 그것을 얼마나 생각하고 사십니까? คือพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่บริสุทธิ์เสด็จเข้ามาอยู่ในเราเนี่ยเราจะต้องคิดมากขนาดไหนคะ 이 사실을 우리가 확실히 믿고 있어야지만 죄를 이길 수가 있는 거예요. เราจะต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่นี้ค่ะ เราถึงจะสามารถเอาชนะบาปได้ค่ะ 그리고 우리가 자꾸 죄를 지으면 성령님이 우리를 떠나시는 것이 아니라 영원히 내 속에 내주하신다고 말씀하셨습니다. ก็คือพระวจนะกำลังบอกว่าถึงแม้ว่าเราทำบาปไปเรื่อยๆทำบาปต่อไปนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่ได้เสด็จออกไปจากเราค่ะพระองค์จะทรงอยู่กับเราชั่วนิรันดร์ค่ะ 요한복음 14장 16절 내가 아버지께 구하겠으니 그가 또 다른 보혜사를 너희에게 주사 영원토록 너희와 함께 있게 하시리니 ในพระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 16 นะคะบันทึกไว้ว่า
เราจะทูลขอพระบิดา และพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่าน เพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป 여기 또 다른 보혜사를 주시겠다. 바로 성령님을 말합니다. ตรงนี้นะคะผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งนะคะกำลังกล่าวถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 근데 얼마만큼 우리와 함께 한다고 되어 있죠? บอกไว้ใช่ไหมคะว่าพระองค์จะอยู่กับเราไปจนถึงเมื่อไหร่ 영원토록. ตลอดไปหรือว่าชั่วนิรันดร์นั่นเองค่ะ 예. 한번 들어오신 성령님은 떠나지 않으시고 영원히 내 속에 계십니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเมื่อเสด็จเข้ามาในเราแล้วหนึ่งครั้งนะคะพระองค์จะไม่ทรงเสด็จออกไปเด็ดขาดค่ะพระองค์จะทรงอยู่กับเราชั่วนิรันดร์หรือว่าตลอดไปนั่นเองค่ะ 그래서 우리가 죄를 지을 때마다 내 속에 성령님이 슬퍼하시고 탄식하십니다. ดังนั้นนะคะเมื่อใดที่เราเนี่ยทำบาปนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราเนี่ยก็จะทรงเสียพระทัยและพระองค์ก็จะทรงถอนหายใจค่ะ 그리고 우리가 육체를 이길 수 있도록 성령님이 자꾸 새로운 힘을 주십니다. และเพื่อที่จะให้เราสามารถเอาชนะบาปได้นะคะพระองค์ก็ทรงประทานกำลังใหม่ให้เราอยู่เรื่อยๆค่ะ 로마서 7장 19절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านในพระธรรมโรมบทที่7ข้อที่19พร้อมกันค่ะคือว่าการดีนั้นซึ่งข้าพเจ้าปรารถนาทำก็ไม่ได้ทำแต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้าไม่ปรารถนาทำก็ยังทำอยู่ 이 말씀을 읽을 때마다 내 자신을 보는 것 같아요. ในตอนที่เราอ่านพระวจนะนี้ค่ะก็นึกถึงตัวเองขึ้นมาค่ะ 육체의 힘이 너무 강해서 하나님 뜻을 거절할 때가 많습니다. คือกำลังของความต้องการของเนื้อหนังเนี่ยมีมากทำให้เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธมันได้ค่ะ 그래서 원하지 않는 죄를 짓게 된다라고 말씀하고 있습니다. ดังนั้นก็เลยมีพระวจนะนี้ที่บอกว่าซึ่งการชั่วนั้นข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะทำแต่ก็ยังทำอยู่ค่ะ 그래서 우리 안에 계시는 성령님께서는 우리를 대신해서 우리 육체와 함께 싸워주고 있어요. และดังนั้นนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราเนี่ยพระองค์ก็จะกำลังทรงต่อสู้แทนเราอยู่ต่อสู้อยู่กับเนื้อหนังแทนเราอยู่ค่ะ 여러분 대신 싸워주시는 분이 있으니까 힘이 생겨요. 그죠? ทุกคนคะเพราะว่ามีคนต่อสู้แทนเราอยู่เราก็มีกำลังขึ้นมาใช่ไหมคะ 이 그림 보세요. ดูที่รูปภาพนี้นะคะ 여기 양이 안전하게 살아갈 수 있는 이유는 양 자신에게 능력이 있는 것이 아니라 바로 목자의 힘입니다. ตรงนี้นะคะทุกคนเห็นแกะใช่ไหมคะที่มันมีชีวิตรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะไม่ใช่ด้วยความสามารถที่มันสามารถเอาตัวรอดได้นะคะแต่เป็นเพราะว่ามันมีผู้เลี้ยงแกะนะคะที่คอยปกป้องคุ้มครองมันอยู่ค่ะ 목자가 지금 지팡이와 막대기를 가지고 늑대가 오면 늑대를 때려서 쫓아버립니다. ผู้เลี้ยงแกะนะคะก็เป็นคนถือไม้เท้าเนี่ยไว้คอยไล่ตีเวลาหมาป่าจะเข้ามาหาแกะนะคะแกะมันถึงมีชีวิตรอดมาได้ค่ะ 여러분 하나님의 자녀가 죄로부터 이길 수 있는 이유가 내 의지가 강해서가 아닙니다. และเหตุผลที่คริสเตียนเราสามารถปฏิเสธหรือว่าเอาชนะบาปได้นะคะก็ไม่ใช่ด้วยความพยายามหรือว่าพละกำลังของเราเอง แต่ว่าเป็นสิ่งที่เป็นกำลังที่พระเจ้าประทานให้แก่เราค่ะพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานให้กับเรา 이 목자 대신 예수님께서 내 안에 들어오셔서 대신 육체와 싸워주고 계시는 거예요. พระเยซูนะคะกำลังเสด็จเข้ามาอยู่ในเรานะคะแทนผู้เลี้ยงแกะคนนี้ค่ะที่คอยถือไม้ไล่หมาป่าค่ะคอยปกป้องคุ้มครองเราค่ะ 자, 갈라디아서 5장 17절 육체의 소욕은 성령을 거스리고 성령의 소욕은 육체를 거스리나니 이 둘이 서로 대적함으로 너희의 원하는 것을 하지 못하게 하려 함이니라. ในพระธรรมกาลาเทียบทที่5ข้อที่17นะคะบันทึกไว้ว่าเพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังขัดแย้งพระวิญญาณและพระวิญญาณก็ขัดแย้งเนื้อหนังเพราะทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันดังนั้นท่านทั้งหลายจึงไม่สามารถทำสิ่งที่ท่านปรารถนาจะทำ 여기 여러분 신앙생활 승리의 비결이 나와 있습니다. ทุกคนคะตรงนี้นะคะมีผลของชีวิตในทางความเชื่อปรากฏออกมาค่ะ 네, 여기 빨간색 글자 말씀에 성령의 소욕은 육체를 거스립니다. ตรงนี้นะคะในตัวหนังสือสีแดงบอกไว้ว่าพระวิญญาณก็ขัดแย้งเนื้อหนังค่ะ 바로 성령님이 육체를 싸워서 이겨주신다는 겁니다.
ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยต่อสู้กับเนื้อหนัง และพระองค์ก็ทรงเอาชนะมันค่ะ 그럼 우리는 무엇만 선택하면 될까요? และดังนั้นนะคะเราจะต้องเลือกฝั่งไหนคะ 그럼 편을 잘 서야 됩니다. เราจะต้องเลือกยืนฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งให้ดีนะคะ เราต้องเลือกให้ดี 육체 편에 서면 하나님과 멀어지는 거예요. ถ้าเกิดว่าเราเลือกฝ่ายเนื้อหนังนะคะ เราก็จะออกห่างจากพระเจ้าค่ะ 그런데 성령의 소욕의 편에 서면 죄와 자연스럽게 멀어지게 됩니다. แต่ถ้าหากเราเลือกที่จะอยู่ฝั่งความต้องการหรือว่าความปรารถนาของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ เราก็จะออกห่างจากบาปโดยอัตโนมัติค่ะ 여러분은 의지를 가지고 성령의 편을 항상 선택하십시오. เรานะคะอยากให้ทุกท่านนะคะตั้งใจที่จะเลือกอยู่ข้างพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ อยู่เสมอ 성령님은 거룩한 영이시기 때문에 죄를 미워하시거든요. เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะพระองค์ทรงบริสุทธิ์พระองค์จึงเกลียดชังบาปค่ะ 그래서 내가 성령의 편만 선택만 잘하게 되면 자연스럽게 거룩해지는 거예요. ดังนั้นนะคะถ้าหากว่าเราเลือกฝั่งพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอมันจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นผู้บริสุทธิ์โดยธรรมชาติค่ะโดยปริยาย 그런데 이 비밀을 모르는 사람은 자기 힘으로, 자기 생각으로, 노력으로 하려고 하지만 절대 죄를 이길 수 없는 겁니다. ดังนั้นนะคะบางคนที่ไม่รู้ความจริงนี้นะคะก็จะพยายามด้วยความพยายามของตัวเองด้วยความตั้งใจของตัวเอง แต่ว่าไม่ว่าจะพยายามมากขนาดไหนก็ไม่มีทางที่จะบริสุทธิ์ได้ค่ะ 여기 그림 보세요. ดูที่รูปภาพนะคะ 자, 어떤 분들은 새가 자기 머리에 날라와서 둥지를 텄습니다. มีคนอยู่คนหนึ่งนะคะมีนกเนี่ยบินมาทำรังบนหัวของเธอค่ะ 그러면서 이 사람이 핑계를 대요. คนนี้ก็เลยพูดอ้างออกมาค่ะ 나는 어쩔 수 없었어. ก็ฉันเลือกไม่ได้อะก็มันช่วยไม่ได้ 새가 와서 둥지를 털어버렸어. ก็นกมันมาสร้างรังบนหัวฉันเอง 어리석죠? โง่ไหมคะ 새가 와서 둥지를 틀려고 하면 여러분이 의지를 가지고 그죠? 둥지를 틀지 못하도록 막아야 되잖아요. ถ้าเกิดว่านกมันบินมาทำรังที่หัวเราเราก็มีสิทธิ์ที่จะปัดไม่ให้มันทำรังบนหัวเราได้ถูกต้องไหมคะ 우리는 여기서 말하는 의지는 바로 내가 하나님의 말씀을 선택하면 되는 거예요. คำว่าสิทธิ์ในที่นี้นะคะหมายถึงสิทธิ์ที่เราจะสามารถเลือกฝั่งพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 로마서 8장 13절 말씀 너희가 육신대로 살면 반드시 죽을 것이로되 영으로서 몸의 행실을 죽이면 살리니 ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 13 นะคะบันทึกไว้ว่า เพราะว่าถ้าท่านดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังแล้ว ท่านจะต้องตาย แต่ถ้าโดยทางพระวิญญาณท่านทำลายกิจการของร่างกาย ท่านก็จะดำรงชีวิตได้ 여러분 이 말씀대로 육신대로 살면 육신의 편을 선택하면 우리의 신앙생활은 반드시 죽어버립니다. ทุกคนครับเป็นไปตามที่พระวจนะนี้ตรัสนะคะว่า ถ้าเราดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังแล้วนะคะ เราก็จะตายก็หมายถึงว่าชีวิตในทางความเชื่อของเราก็จะตายลงค่ะ 그런데 몸의 행실을 죽이는 것이 무엇이라고 나와 있습니까? 몸의 행실을 죽이는 것이 무엇이라고 나와 있습니까? คือบอกไว้ว่าถ้าเราทำลายกิจการของร่างกายจะเป็นยังไงคะ 영으로서라고 돼 있잖아요. โดยพระวิญญาณใช่ไหมคะ 바로 성령을 통해서 우리의 몸의 욕구를 죽일 수 있는 겁니다. ก็คือขออภัยค่ะ คือเราจะสามารถทำลายกิจการของร่างกายได้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ 그런데 우리는 자꾸 육신을 선택하기 때문에 신앙생활이 너무 어렵고 힘든 거예요. ดังนั้นนะคะเหตุผลที่ทำไมในชีวิตในทางความเชื่อของเราจึงยากลำบากนะคะก็คือเราเนี่ยใช้ชีวิตโดยการทำตามความต้องการของเนื้อหนังอยู่นั่นเองค่ะ 여러분 성령의 소욕은 하나님의 말씀을 통해서 더 커지게 됩니다. ความปรารถนาของพระวิญญาณนะคะพระองค์ทรงประสงค์ให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นด้วยพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 성령을 따라 살아가는 것은 말씀을 따라 살아가는 겁니다. การดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะคือการดำเนินชีวิตตามพระวจนะค่ะ 자, 그리고 갈라디아서 5장 22절 23절
같이 읽어보겠습니다. และต่อไปนะคะพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อที่ 22 ถึงข้อ 23 นะคะ เราจะอ่านพร้อมกันค่ะ ส่วนผลของพระวิญญาณนั้นคือความรัก ความยินดี สันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความซื่อสัตย์ความสุภาพอ่อนโยน การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย 자, 성령님은 우리 속에서 육체에 대해서 대신 싸워줄 뿐만 아니라 여기 새로운 선을 계속 만들어내고 있습니다. คือกำลังบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ยสามารถเอาชนะความต้องการของเนื้อหนังได้เท่านั้น แต่พระองค์ยังให้ผลของพระวิญญาณแก่เราด้วยค่ะ 여기 성령의 9가지 열매를 소개하고 있죠. ตรงนี้นะคะกำลังพูดถึงผลของพระวิญญาณ 9 อย่างอยู่ใช่ไหมคะ 우리의 본성에는 사랑이 없습니다. ความเป็นจริงแล้วธรรมชาติของเราไม่มีความรักค่ะ 우리의 육체는 오래 참는 것을 좋아하지 않아요. และปกติแล้วนะคะร่างกายของเราก็ไม่ได้อดทนได้นานค่ะ 우리의 육체는 하나님께 충성하기 싫어합니다. และเรานะคะก็ไม่ได้มีการรู้จักบังคับตนและเชื่อฟังพระเจ้าค่ะ 우리의 육체는 절제하기 싫어하고 마음대로 죄짓고 싶어해요. เนื้อหนังของเรานะคะมีความต้องการที่อยากจะทำบาปตามความต้องการของเราเองค่ะ 그런데 성령님은 우리 속에서 이 9가지를 계속 할 수 있도록 새로운 힘을 주시는 거예요. แต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเมื่อพระองค์เสด็จมาในเราเนี้ยแล้วนะคะพระองค์ก็ทรงประทานกำลังใหม่ให้แก่เราที่เราจะสามารถมีผล 9 อย่างนี้ได้ค่ะ 여러분이 말씀을 선택하기만 하면 내 속에서 이 9가지 착한 것들이 나오는 겁니다. ทุกคนคะแค่เราเลือกทางฝ่ายพระวิญญาณนะคะเราก็จะมีผล 9 อย่างนี้ปรากฏออกมาภายในเราค่ะ 여러분 무엇을 선택하실 겁니까? แล้วทุกท่านล่ะคะจะเลือกอะไร 우리 인생은 항상 두 갈래 길밖에 없잖아요. คือชีวิตของเรามันก็มีอยู่แค่ 2 ทางค่ะ 천국이냐 지옥이냐. ก็คือเราจะไปสวรรค์หรือว่าเราจะไปนรก 육신을 선택할 것이냐 성령을 선택할 것이냐. จะเลือกความต้องการของเนื้อหนัง หรือว่าจะเลือกความปรารถนาของพระวิญญาณค่ะ 자, 우리는 하나님을 성령을 따라 살아간다는 것은 말씀의 통제 아래에 들어와야 되는 거예요. การที่เราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณนะคะคือการที่เราอยู่ภายใต้การปกครองหรือว่าการครอบคุมของพระวจนะนั่นเองค่ะ 어떤 분은 저에게 이렇게 말했습니다. บางคนก็มาพูดแบบนี้กับอาจารย์ค่ะว่า 목사님 통제받기 싫어요. อาจารย์คะฉันไม่อยากอยู่ภายใต้การควบคุมค่ะ 제 마음대로 살고 싶어요. ฉันอยากใช้ชีวิตตามใจของตัวเองค่ะ 그 사람은 육신을 선택한 사람인 거예요. คนนั้นคือคนที่เลือกฝ่ายความต้องการของเนื้อหนังค่ะ 우리는 말씀에 구속받고 말씀에 통제받고 말씀 안에서 살아갈 때 진짜 기쁨이 있는 거예요. ในตอนที่เราดำเนินชีวิตตามพระวจนะนะคะ ในตอนที่เราอยู่ภายใต้การควบคุมของพระวจนะเนี่ยจะเป็นชีวิตของเราที่มีความยินดีที่แท้จริงค่ะ 성경 속에 엄청나게 많은 축복들이 말씀을 순종함으로 자기 것이 되는 겁니다. ก็คือด้วยการที่เราเชื่อในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะพระพรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นของเราค่ะ 갈라디아서 5장 16절 내가 이르노니 너희는 성령을 좇아 행하라 그리하면 육체의 욕심을 이루지 아니하리라. พระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อที่ 16 นะคะบันทึกไว้ว่าแต่ข้าพเจ้าขอบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณแล้วท่านจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนัง 여기 육체의 욕심을 이루지 않는 비결이 나와 있잖아요. ตรงนี้นะคะบอกถึงผลที่ถ้าดำเนินตามชีวิตของพระวิญญาณนะคะ 성령을 좇아서 행하라. ก็คือจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนังค่ะ 성령을 따라가는 것이 도대체 무엇일까? 우리 세 가지를 생각해 볼 겁니다. และการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณเนี่ยคืออะไรเราจะมาพิจารณาผ่านทาง 3 หัวข้อค่ะ 저를 따라합니다. พูดตามอาจารย์นะคะ 첫 번째 고정, จดจ่อ 두 번째 굴복, อย่างที่ 2 จำนน 세 번째 신뢰. อย่างที่ 3 วางใจ 이 고정은 우리의 마음을 하나님의 일에다가 고정시키는 겁니다.
คำว่าจดจ่อในที่นี้นะคะคือเราควรจดจ่อจิตใจของเราเนี่ยไว้ที่กิจการของพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะของพระเจ้า 하나님의 일, 바로 우리가 교회 생활하는 것에 여기에 마음을 집중하는 거예요. กิจการของพระเจ้าที่ว่านะคะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายในคริสตจักรของพระองค์นั่นเองค่ะ 전도 집회가 있으면 그 전도 집회에 우리가 마음을 고정시키는 겁니다. หรือว่าถ้าหากว่ามีสัมมนาประกาศข่าวประเสริฐเราก็ต้องจดจ่อไปที่การประกาศนั้นถูกต้องไหมคะ 여러분 교회에 봉사가 있으면 그 봉사하는 일에 내 마음과 눈을 고정시키는 거예요. และถ้าหากว่ามีการรับใช้ภายในคริสตจักรนะคะ เราก็ต้องจดจ่อและเอาใจของเราไว้ไปช่วยในการรับใช้นั้นค่ะ 우리가 매일 말씀을 조금씩 읽습니다. และเรานะคะในทุกๆวันเราก็ค่อยๆอ่านเพราะวจนะไปนิดๆหน่อยๆค่ะ 말씀에 눈을 고정시키면 됩니다. และเราก็ต้องเอาตาของเราไปจดจ่อไว้ที่พระวจนะค่ะ 조용히 하나님께 기도하는 시간을 고정시키면 됩니다. และเราก็ต้องจดจ่อไปในเวลาที่เงียบสงบเพื่อที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าค่ะ 그렇게 되면요. 너무나 당연하게 내 마음이 충만해지는 거예요. ถ้าทำแบบนั้นได้นะคะ จิตใจของเราเนี่ยจะรู้สึกเต็มเปี่ยมค่ะ 그리고 성령을 소욕을 따라 살아가는 것이 바로 이런 거구나라고 평안이 느껴집니다. และเราก็จะรู้สึกสบายใจโล่งใจขึ้นนะคะว่าอ๋อการที่เราดำเนินแบบนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นแบบนี้สินะ 내가 내 삶을 내가 주관하는 것이 아니라 내 속에 계시는 성령님이 주관하시는 거구나. 이것을 우리가 느껴야 되는 거예요. คือมันจะทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อในการที่เราทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ด้วยความตั้งใจหรือว่าแรงของเราที่ทำมันขึ้นมาแต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยที่อยู่ข้างในเราทรงช่วยเราอยู่นี่เองแบบนี้ค่ะ 반대로 육체의 일에 우리가 고정시키면 죄를 짓게 됩니다. แน่นอนนะคะว่าในทางตรงกันข้ามเนี่ยถ้าหากว่าเราเลือกที่จะทำตามดำเนินตามความต้องการฝ่ายเนื้อหนัง เราก็จะทำบาปค่ะ 아까 말씀드렸죠. 육체의 생각은 사망이요. 라고 되어 있습니다. และที่เราได้เรียนพระวจนะไปเมื่อสักครู่นะคะใช่ไหมคะที่บอกว่าการทำตามเนื้อหนังเนี่ยก็คือความตาย 사망이란 말은 지옥 간다는 말이 아니라 우리가 육체의 마음을 고정시키면 하나님 보실 때 죽은 신앙생활을 한다는 겁니다. ความตายที่ว่านะคะไม่ได้หมายถึงนรกนะคะแต่หมายถึงว่าเป็นเมื่อพระเจ้ามองมาเนี่ยชีวิตในทางความเชื่อของเราเนี่ยเป็นการตายไปแล้วค่ะ 그리고 두 번째 우리는 성령께 굴복해야 됩니다. และอย่างที่สองนะคะก็คือเราต้องยอมจำนนต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 같이 읽어보겠습니다. อ่านพร้อมกันนะคะผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ได้ตรึงเนื้อหนังไว้ที่กางเขนพร้อมกับราคะและตัณหาแล้ว 자, 그리스도 예수의 사람은 육체와 함께 그 정과 욕심을 이미 십자가에 못이 박혔어요. ค่ะและบันทึกไว้ว่าผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์เนี่ยได้ถูกตึงเนื้อหนังไว้ที่กางเขนพร้อมกับราคะและตัณหาแล้วค่ะ 굴복이라는 말은 내 몸을 하나님께 맡겨버리는 거예요. คำว่ายอมจำนนในที่นี้นะคะหมายถึงว่าเราเนี่ยได้มอบตัวไว้กับพระองค์แล้วค่ะไว้กับพระเจ้าแล้ว 말씀 앞에 무릎을 탁 꿇어버리는 거예요. ก็คือเราเนี่ยคุกเข่าอยู่ต่อหน้าพระวจนะค่ะ 그래서 성령의 일이 있으면 우리는 언제나 yes, 예라고 말하고 적극적으로 하시면 됩니다. ดังนั้นนะคะไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะถ้ามีงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเราจะต้องตอบว่าใช่ค่ะ 육체의 일이 다가오면 우리는 안 돼, no라고 당연하게 말해야 됩니다. หรือถ้ามีสิ่งที่เกี่ยวกับความต้องการฝ่ายเนื้อหนังเข้ามาใกล้เรานะคะเราต้องตอบปฏิเสธไปว่าไม่ค่ะ 그런데 성령님은 그 일을 할 수 있도록 나에게 힘을 주시잖아요. และการที่เราจะทำแบบนี้ได้นะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงประทานกำลังให้กับเราค่ะ 그리고 세 번째로 우리는 성령님을 신뢰해야 됩니다. และอย่างที่สามนะคะเราเนี่ยจะต้องวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 로마서 8장 14절 말씀 무릇 하나님의 영으로 인도함을 받는 그들은 곧 하나님의 아들이라. ในพระธรรมโรมบทที่8ข้อที่14นะคะบันทึกไว้ว่าเพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำใครคนนั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า 자,
세상 사람들이 여러분을 봤을 때 하나님의 아들이라는 증거가 어디 있을까요? ทุกคนคะเมื่อคนอื่นมองมาที่เราเนี่ยหลักฐานที่ว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าหรือว่าเป็นลูกของพระเจ้าคืออะไรคะ 저 사람은 하나님의 자녀 같아. โอ้ยคนนั้นน่าจะเป็นลูกของพระเจ้านะ 그걸 어떻게 알 수 있을까요? รู้ได้ยังไงคะ 바로 성령으로 인도함을 받고 있다는 것을 보여줘야 되는 거예요. ก็คือมันจะแสดงออกผ่านการกระทำที่เราดำเนินการตามพระวิญญาณนั่นเองค่ะหรือว่าการที่พระวิญญาณเนี่ยทรงนำเราค่ะ 성령님이 지금도 여러분 속에 계셔서 인도하고 있다는 것을 믿으셔야 됩니다. และตอนนี้นะคะเราก็เชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยยังคงนำเราอยู่ในขณะนี้ค่ะ 이것이 바로 신뢰입니다. นั่นก็คือการวางใจค่ะ 자녀는 부모님을 신뢰하기 때문에 부모님을 믿어요. ลูกนะคะที่วางใจในพ่อแม่ลูกก็เชื่อพ่อแม่ค่ะ 우리 엄마 아빠는 나를 절대 버리지 않을 거야라는 신뢰가 있어요. เรามีการวางใจที่ว่าพ่อแม่ฉันน่ะไม่มีทางทิ้งฉันไปหรอก 왜냐하면 우리가 그 사랑을 받았기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเราได้รับความรักนั้นมาถูกต้องไหมคะ 예수님은 우리를 위해서 어떤 사랑을 해주셨어요? แล้วพระเยซูล่ะคะพระเยซูเนี่ยทรงประทานความรักอะไรแบบไหนให้แก่เรา 십자가에서 피 흘려 죽으셨잖아요. ก็คือความรักที่พระองค์เนี่ยทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั่นเองค่ะ 나를 대신해서 죽어주신 분이 무엇을 못 해주시겠습니까? แล้วเราเนี่ยสามารถให้อะไรกับผู้ที่ตายแทนเราคะ 나를 위해서 모든 것을 하실 수 있는 분입니다. พระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่สามารถให้เราได้ทุกอย่าง 그래서 우리는 꼭 기도해야 됩니다. ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราจะต้องอธิษฐานค่ะ 주님, 내 힘만으로는 이 육체를 절대 이길 수가 없습니다. พระเจ้าข้าพระองค์เนี่ยไม่สามารถที่จะเอาชนะความต้องการของเนื้อหนังได้ด้วยกำลังของตัวเอง 내 육체를 이길 수 있는 것은 오직 성령님이십니다. มีเพียงพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะสามารถประทานกำลังที่จะสามารถเอาชนะความต้องการฝ่ายเนื้อหนังได้ 그 내 속에 있는 성령님을 의지하고 신뢰하면 하나님의 일을 할 수 있습니다. แค่เราพึ่งพาและวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเราก็จะสามารถทำตามที่พระองค์ต้องการได้ค่ะ 그러면 우리는 육체의 소욕과 점점 멀어지고 우리의 삶이 거룩하게 점점 바뀌게 됩니다. ถ้าเราทำแบบนั้นได้เรื่อยๆนะคะเราก็จะค่อยๆออกห่างจากความต้องการฝ่ายเนื้อหนังเรื่อยๆและชีวิตของเรานะคะก็จะบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆค่ะ 오늘 배운 말씀을 정리해 보겠습니다. เดี๋ยวเราจะสรุปพระวจนะที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ค่ะ 우리는 구원받기 전에 육체의 지배를 받아서 마음대로 죄를 짓고 살았습니다. ก็เรานะคะใช้ชีวิตมาเนี่ยในขณะที่เรายังไม่ได้รับความรอดเราก็ถูกครอบงำด้วยความต้องการของเนื้อหนังนั่นเองค่ะ 그런데 예수님께서 십자가에 죽으셔서 바로 성령님이 내 안에 들어오셨어요. แต่ว่าพระเยซูนะคะก็ได้เสด็จมาและสิ้นพระชนม์บนโลกใบนี้นะคะเพื่อเราทำให้ในขณะนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเสด็จเข้ามาอยู่ในเราค่ะ 성령님은 첫 번째 나 대신에 육체와 대신 싸워줬습니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะสิ่งที่พระองค์ทำอย่างแรกก็คือพระองค์ทรงต่อสู้กับความต้องการฝ่ายเนื้อหนังแทนเราค่ะ 그리고 우리 마음속에 성령의 9가지 선한 열매를 계속 맺게 하십니다. และพระองค์นะคะทรงสร้างหรือว่าทรงประทานกำลังที่จะทำให้เกิดผลของพระวิญญาณเนี่ย9ผลนั้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ 그래서 우리는 성령의 소욕을 선택하기만 하면 육체의 소욕과 멀어지게 됩니다. และถ้าหากว่าเราดำเนินตามพระวิญญาณอยู่ตลอดนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยออกห่างจากความต้องการฝ่ายเนื้อหนังค่ะ 성령을 쫓아 행한다는 것은 세 가지를 우리가 생각했죠. และเราก็ได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไรใน3สิ่ง 하나님의 일에 우리 마음을 고정시키기. เราต้องจดจ่อไปที่กิจการของพระเจ้า 그리고 성령께 굴복하기. และเราจะต้องยอมจำนนต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그리고 성령을 신뢰하기. และเราจะต้องวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ 우리는 하나님 말씀을 통해서 정말 확신을 가지고 신앙생활 했으면 좋겠습니다. ก็อยากให้เราทุกคนนะคะมั่นใจในพระวจนะของพระเจ้าและเติบโตขึ้นในทางความเชื่อค่ะ 여기까지 말씀드리겠습니다. พระวจนะในวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ